สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพาทำแบบลดเลยได้นะครับ เพียงก็แค่เราแบบกดเจ้านี่วับอยู่ที่บ้านแล้วมันก็หมุนนะครับนี่เดี๋ยวสอนวิธีขั้นตอนแรกนะครับเราก็ค้นหาบ้านตามหาบ้านนะครับหรือบ้านอะไรก็ได้นะแล้วก็จากนั้นเราก็สามารถเอาบ้านอะไรก็ได้แล้วแต่ผมเอาบ้านนี่นะครับแล้วก็จากนั้นก็รอก่อนหลังจากที่บ้านเราเสร็จแล้วครับแล้วเราก็สปอยรถคันสีเหลืองออกมานะจากที่เราสปอยแล้วเราก็ขับหรือหยุดก็ได้นะหลังจากที่เราขับเสร็จแล้วเราก็กดแวะบ้านนะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะตอนเมื่อกี้ทำก็ได้อยู่แล้วก็วันนี้จะมาทำใหม่ละแล้วก็ซิ่งไปซิ่งมานะแล้วก็กดแวบโอ้ตายเลย